ตอนก่อนเราคุยกันเรื่องรูปนามในภาวะจริงพอผมภาวนาต่อไปก็เริ่มเห็นว่าทุกอย่างมันเกิดดับจริงๆครับแต่พอเป็นอารมณ์แรงๆอย่างโกรธหรือกลัวถึงผมจะเห็นว่ามันเกิดดับแต่ใจก็ยังทุกข์อยู่ดีนี่แหละค่ะจุดสำคัญเพราะเห็นทุกข์กับเป็นผู้ทุกข์มันต่างกันละเอียดมากนะคะเพราะเราไม่ได้ทุกข์เพราะทุกข์แต่เพราะเราเข้าไปเป็นผู้ทุกข์เดี๋ยวนะครับช้าๆหมายถึงขณะโกรธจิตมันวิ่งเข้าไปเกาะอารมณ์โกรธแทนที่จะเห็นมันเฉยๆใช่ไหมครับใช่ค่ะถ้าจิตเข้าไปในความโกรธมันจะกลายเป็นเรากำลังโกรธแต่ถ้าเห็นความโกรธเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทันทีจำได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเมื่อใดเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงเมื่อนั้นย่อมไม่ยึดในสิ่งใดในโลกเหมือนตอนฝนตกถ้าออกไปยืนกลางฝนก็เปียกแต่ถ้าดูจากใต้ชายคาฝนจะตกยังไงเราก็ไม่เปียกใช่แบบนี้ไหมครับเข้าใจเปรียบนะคะขณะความทุกข์เกิดเพราะเรายังคิดว่ามันเป็นของเราแต่ถ้าแค่รู้ตรงๆว่านี่คือความโกรธนี่คือความไม่พอใจหรือนี่คือความแน่นภายในโดยไม่เข้าไปเป็นผู้ทุกข์ทุกข์ก็จะเบาลงทันทีครับผมทราบว่าแม้ความทุกข์ก็ไม่เที่ยงแต่ใจมันก็ยังหนักๆอยู่ดีครับจำตอนที่ 4 ได้ไหมคะปัญญาเราจะเกิดได้ด้วยการเห็นไม่ใช่การคิดเอาเองที่ว่ารู้ว่าทุกข์ก็ไม่เที่ยงเรายังรู้ด้วยการคิดไงคะไม่ใช่ด้วยการเห็นจริงพระสารีบุตรเคยกล่าวว่าปัญญาเกิดจากการเห็นไม่ใช่เกิดจากการคิดเอาเองแล้วก็เพราะในใจลึกๆเรายังอยากพ้นทุกข์อยากให้มันหายไปไอ้ความอยากนี่แหละทำให้ทุกข์นั้นไม่หายไปไหนอย่าลืมว่าความอยากก็เป็นกิเลสภายในที่เกิดขึ้นถ้าเราหยุดอยากโดยมีสติรู้ทันมันทั้งความอยากและความทุกข์ก็จะหายไปเองค่ะโหละเอียดและลึกมากเลยนะครับคือสรุปว่าอย่าไปยึดว่าเป็นทุกข์ของเราใช่ไหมครับใช่ค่ะทุกข์เองก็เป็นสภาวะที่เกิดแล้วก็ดับอย่างที่พระอานนท์เคยกล่าวไว้ว่าผู้ใดเห็นความเกิดความดับแม้เพียงชั่วขณะหนึ่งผู้นั้นได้ชื่อว่าได้สัมผัสรสพนิพพานฟังแล้วใจเบาขึ้นมากเลยครับมีแรงบันดาลใจในการภาวนาต่อค่ะและจากที่คุยกันมาทั้งหมดเราจะเห็นว่าจิตจะเริ่มเห็นอัตตาละเอียดเพราะแม้ไม่ทุกข์กับอารมณ์แล้วแต่เรายังอยากเป็นผู้ไม่ทุกข์อยู่นี่แหละกับดักที่ลึกที่สุดของผู้ภาวนางั้นตอนหน้าเรามาต่อกันเรื่องอัตตาละเอียดกับดักของคนภาวนาห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ